สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเกย์ทางการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Step by Step นะครับผมค่อยๆรัก EP ที่11นะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไป react กันนะครับผมช่วงนี้นะครับผมมีการหิวกลางดึกบ่อยมากนะครับผมอยากหาอะไรรองท้องนะครับผมแต่โชคดีมากๆนะครับผมที่เรามีเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับโอ้โหพกมาด้วยนะครับผมถือว่ารอดตายมากๆนะครับผมเพราะรู้สึกดีใจมากที่เอาเกเน่นะครับผมติดบ้านไว้นะครับผมมีน้องเนี่ยติดตัวนะครับพกง่ายพกสะดวกนะครับสุดๆน้ำหนักก็เบานะครับผมแล้วก็อยู่ท้องมากๆนะครับผมเพราะแท่งเล็กแค่นี้นะครับผมมีโปรตีนสูงถึง5 กรัมนะครับผมแถมให้พลังงานนะครับผมเพียง70กิโลแคลอรี่เท่านั้นทานเวลาไหนไม่อ้วนแน่นอนนะฮะโดยมาด้วยกัน2รสชาตินะครับผมมาด้วยกัน2รสชาติก็คือกับเกเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมรสช็อกโกแลตชิพนะครับผมพูดเลยว่านี่ทานแล้วชอบมากนะครับผมเพราะอันเล็กๆแค่เนี้ยแต่มีช็อกชิพนะครับผมเต็มคำมากๆทานเพลินๆนะครับผมหมดไม่รู้ตัวแถมก็อยู่ท้องด้วยนะฮะส่วนอีกรสที่ชอบอยู่แล้วนะครับผมเป็นรสโปรดของพี่เลยก็คือเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสรสคุกกี้แอนด์ครีมครับผมเป็นรสใหม่นะครับผมที่โดนใจเต็มๆพูดเลยว่าให้ความรู้สึกนะครับผมทานคุกกี้กับไวท์ช็อกโกแลตแต่แคลอรี่นะครับผมแค่70กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองฟินสุดๆไปเลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับผมมาในราคาเพียง12 บาทต่อซองเท่านั้นอิ่มอร่อยนะครับผมพกพาง่ายโปรตีนสูงนะครับผมบอกเลยว่าทุกคนไม่ควรพลาดนะครับผมแถมพิเศษสุดๆนะครับผมช่วงนี้นะครับเขามีของพรีเมียมคอลเลกชันเป็นหมอนรองคอพี่กล้องนะครับผมแล้วก็แก้วน้องสุดคิวนะครับผมรับซัมเมอร์ไปเลยนะครับผมเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเกรเน่นะครับผมครบ300 บาทขึ้นไปนะครับรวมใบเสร็จจาก 7-Eleven นะครับผมเว็บออนไลน์หรือ 7 Delivery นะครับผมมาแล้วได้ที่เพจเกรเน่ใน Facebook นะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเพจเอาไว้ใต้คำบรรยายตรงนี้นะครับกับ www.facebook.com/grenesnack นะครับอย่าลืมเกรเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมใช้ชีวิตแบบพลัสกับเกรเน่กาโนล่าบาร์ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดู reaction นะครับผม EP ที่11กันดีกว่านะครับพูดเลยว่า EP นี้มันแบบ EP แล้วมันแซดอ่ะมันเศร้าอ่ะมันเหมือนตอนจบมันเหมือนกับต้องเลิกกันอีกแล้วอ่ะมันเหมือนกับความรู้สึกของตัวของพัดเองเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่ามันอยู่ที่ไม่ปลอดภัยแล้วมันต้องออกไปจากที่นี่เขาไม่สามารถจะสู้กับสายตาคนอื่นหรือความคิดของคนอื่นได้อะไรเงี้ยแล้วแถมตัวเขาเองก็ถูกเร่งด้วยถูกเหมือนกับถูกเร่งให้เหมือนกับว่าเขาต้องทำอะไรออกมามากขึ้นแล้วก็ยังถูกเพ่งเล็งจากนายด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ความสัมพันธ์มันแบบไปได้ยากมากๆดูสิว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่คิดว่าการออกไปมันจะดีสักกว่านะเปลี่ยนงานจะดีสักกว่าก็ได้แต่ลองดูสิว่าเจ๋งเขาจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงให้พัดนะครับผมเพื่อให้ความรักมันไปต่อกันได้กับ EP ที่11ครับผมค่อยๆรักนะครับก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะฮะทาง Just Up นะครับผมแล้วก็ D Hub House นะครับแล้วก็ทาง VTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับผมส่วนใครไปดู Fast Track มาแล้วนะครับผมVIP VTV นะครับเป๊ะปังๆนะครับผมสมัคร VIP ได้ดู Fast Track นะครับดู EP 2ตอนจบก่อนใครนะครับส่วนพี่แฮมต้องรอก่อนนะครับผมก็ต้องรอดูไปพร้อมๆกันนะจะไปดูก่อนก็ไม่ได้จริงๆดูได้ก่อนแหละแต่ดูก่อนเดี๋ยวจะ reaction ไม่ได้เนาะมันจะมาเมาส์กันไม่ได้เพราะฉะนั้นใครไปดู Fast Track มาอย่าเพิ่งมาสปอยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับผมเพราะนี่ตัดออกไปเยอะมากซีรีส์ตอนนึงคือเป็นชั่วโมงกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูเต็มๆแนะนำนะครับไปดูได้ที่ VTV นะครับผมแน่นอนเต็มแบบจัดเต็มแน่นอนแล้วก็ดูแบบจอใหญ่ๆด้วยนะครับผมไม่ต้องมาดูจอเล็กกับของพี่เนาะเพราะฉะนั้นดูของพี่เพื่อเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับไปดูเต็มๆใน VTV โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับ EP ที่11นะครับผมวันนี้ไปเลยสวัสดีครับโอ้โหมากันทั้งบอร์ดเชิญนั่งค่ะคุณเจ๋งครับต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องรบกวนเวลาของเจ๋งแต่ข่าวลือกับคลิปที่กำลังถูกพูดถึงอยู่ตอนนี้มันทำให้กรรมการหลายๆท่านเนี่ยเกิดความสงสัยในคุณสมบัติของตำแหน่งผู้สืบทอดเราต้องการคำชี้แจงในเรื่องนี้ครับเอาจริงๆนะคะคลิปที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เห็นชัดอะไรนักหนานะคะดูไม่ออกหรอกค่ะว่าใครเป็นใครเอมว่าเราอยู่นิ่งๆรอให้เรื่องนี้มันเงียบไปเองไม่ดีกว่านะคะผมว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างที่คุณเอมว่านะครับถ้าพวกคุณยังไม่รู้เนี่ยไหนลองบอกเหตุผลมาสิว่าวันนี้ทำไมหุ้นบริษัทเราถึงร่วงไปกว่า20จุดหลักฐานเท่านี้ยังไม่ชัดกันอีกเหรอครับมันก็แค่หุ้นร่วงเหตุการณ์ชั่วคราวไหมคะผลประกอบการของเราก็ยังดีเหมือนเดิมแต่ความเชื่อมั่นของลูกค้านะสิครับที่จะไม่เหมือนเดิมผมขอยืนยันครับว่าจะไม่กระทบการทำงานแล้วก็ยอดขายของเจนกรุ๊ปแน่นอนแต่ภาพลักษณ์มันเสียหายไปแล้ว
โลกโซเชียลเขาก็ขุดคุยเรื่องของเจ๋งกันให้ว่อนเลย เสียหาย เสียหายอะไรคะ ผู้บริหารเป็นเกย์เสียหายเหรอ ก็แค่คนเขาสงสัยอะว่าคุณเจ๋งแกเป็น LGBT หรือเปล่า เรื่องแค่นี้เองอะค่ะ ก็ตามที่เห็น เขาเป็นผู้ชายด้วยกัน เป็นไม่เป็นแล้วมันยังไงคะ เรื่องแบบนี้มันก็ปกติมันธรรมดามากเลยอะเอ็มว่าไม่เห็นมันจะเป็นปัญหาตรงไหนด้วย อีกอย่างนะคะ ขอบคุณคุณเอมมาก นี่มันยุคไหนแล้ว คนสมัยใหม่เนี่ยเขาเปิดรับเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้วนะคะ เปิดรับ แต่ไม่ยอมรับ ผมว่าเรื่องพวกเนี้ย เราต้องกันไว้ก่อนนะครับ สบายใจได้ครับ พวกเขาจะไม่เจออะไรทั้งนั้น ตั้งแต่ผมโตมาเนี่ย โดยที่ผมรู้ว่าผมจะต้องมาสืบทอดบริษัทเจนกรุ๊ปผมก็ระวังแล้วก็วางตัวดีมาตลอด ผมไม่เคยทำพลาดแม้แต่ครั้งเดียว แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยจริงๆครับ ผมกำลังรีบแก้ไขอยู่ และสรุปว่าคนในคลิปเนี่ย ใช่คุณเจ๋งหรือเปล่าครับ จึงเรียกประชุมด่วนเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ ขอโทษนะครับท่านประธาน ผมว่าเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ แล้วยอดขายมันตกไหม ยอดค้นหาบริษัทเพิ่มขึ้นใช่ไหม คนก็สนใจบริษัทมาก คน ขึ้ มัน นแค่อยากรู้อยากเห็นเฉยๆเดี๋ยวก็ลืม ถูก คุณเป็นบริษัทคุณขายของ แต่ คุณ ทา ไม่ ง ได้ พา ขาย ร์ท ค เน น อร์ฟอร์ดเนี่ยเขาอยากรู้แนวทางในการแก้ไขของเรานะครับ ก็ให้คนที่เขาทำจัดการสิ พ่อแฟร์มากชอบเรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันยาวตอนจบพูดเลย ถ้าไม่มีคำตอบให้ EP นี้นะคุยกันยาว ไปจัดการเรื่องให้มันเงียบซะ ถ้าทำไม่ได้ ก็ปิดแผนกไปทำยอดขายของฟอร์ดเนี่ยไตรมาสแรกให้มากกว่าปีที่แล้ว และฉันจะยอมรับ ถ้าผมทำได้ป้าจะต้องเลิกยุ่งกับผม แล้วก็ทีมของผม ได้ ตกลงครับ ชอบการหาโลเคชั่นห้องประท่านประธานมากเลยอ่ะ มันหายากอยู่แล้วโลแบบเนี้ย คุณต้องไปหาห้องเช่าว่างๆมาทำเก้าอี้โต๊ะใหญ่ๆยาวๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าบ้านพัดแล้วนะครับ ขอคุยด้วยหน่อยนะ พัดขอไม่เปิดประตูให้นะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ผมก็กลัวว่าผมจะอดใจตัวเองไม่อยู่เหมือนกัน ทำไมพัดยื่นใบลาออกไม่บอกผมเลยสักคำ คุณเจ๋งได้ยินเรื่องที่คนอื่นคุยกันเกี่ยวพวกเราไหมครับ แล้วมันยังไงล่ะครับ ก็ที่พัดได้โอกาสจากคุณเจ๋ง ก็เพราะว่าพัดมีความสามารถไงล่ะครับ แต่คนอื่นเขาไม่ได้คิดกันอย่างนั้นนะครับ คนอื่นเขาคิดว่าคุณเจ๋ง ผมยอมรับครับว่า ผมประทับใจพัดตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน
แต่ผมยืนยันได้เลยว่าการที่พัดได้มาทำงานกับผมอะเป็นเพราะความสามารถของพัดจริงๆครับถ้าพัดจะลาออกเพราะว่าพัดสับสนเรื่องนี้เนี่ยคนที่ควรจะรับผิดชอบเนี่ยควรจะเป็นผมเพราะว่าผมเป็นคนให้โอกาสพัดคุณเจ๋งอย่าทำแบบนี้สิครับพัดล่ะอย่าทำแบบนี้สิครับทำไมมีอะไรไม่พูดกับผมตรงๆอะมาวิ่งหนีปัญหาแบบนี้ทำไมเนี่ยผมขอโทษครับที่ผมไม่สามารถปกป้องอะไรพัดได้เลยอะผมอยากจะพูดปกป้องพัดนะแต่ผมรู้ว่าถ้าเกิดผมพูดอะไรออกไปมันก็จะทำให้พัดลำบากกว่าเดิมอะผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรพัดเข้าใจครับถ้าพัดมีอะไรพัดก็พูดกับผมตรงๆสิครับจะตัดสินใจทำอะไรแบบนี้คนเดียวอีกรู้ไหมครับครับพัดขอโทษนะครับผมอดทนได้นะแล้วผมก็สัญญาด้วยว่าผมจะไม่มีวันปล่อยมือพัดแน่นอนแล้วพัดล่ะสัญญากับผมไหมครับคุณเจ๋งหมายถึงว่าพัดจะไม่มีวันปล่อยมือผมเหมือนกันสัญญาเขาสัญญาใช่ไหมผมคิดถึงพัดจังเลยผมก็คิดถึงคุณเจ๋งเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับที่ผมเรียกประชุมวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะทบทวนแผนการตลาดของ Lively Plus ในไตรมาสถัดไปซะหน่อยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจให้มากครับเพราะว่าความเป็นอยู่ของแผนกของเราต่อจากนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับยอดขายออนไลน์ในไตรมาสนี้เดี๋ยวนะคะทำไมต้องไตรมาสนี้ด้วยอะคะนั่นดิคะเข้าใจว่าคุณเจ๋งเคยบอกว่ามีเวลา1 ปีเพราะฉะนั้นถ้า1 ปีเนี่ยมันก็ต้องนับที่ไตรมาส 4ไหมคะเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับแต่ว่าเกี่ยวกันแน่นอนค่ะงั้นอย่างนั้นเราต้องแจ้งทั้งแผนกเลยไหมคะไม่ได้ครับผมไม่อยากให้คนอื่นรู้เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับพัดด้วยถ้าเกิดผลออกมาไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพัดก็จะต้องออกด้วยคะขอ1 คำถามนะคะมันใช่เรื่องที่เขากำลังซุบซิบอยู่ตอนนี้ไหมคะใช่ครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ต้องทำให้ทุกคนต้องลำบากใจแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเบื้องบนเขากำลังใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการปิดแผนกของเราผมอาจจะต้องขอให้ทุกคนช่วยผมพิสูจน์ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังคิดผิดแต่คุณเจ๋งคะยอดขายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็บอกไม่ได้ไม่ใช่หรอคะว่าเกิดขึ้นจากการตลาดฝั่งออนไลน์หรือ TVC เราจะเอายอดขายในช่วงนั้นเทียบกับยอดขายของเครื่องดื่มตัวที่ใกล้เคียงกันในเวลาเดียวกันนี้ของปีที่แล้วแต่เราจะเอาตัวที่ยังไม่ได้ทำการตลาดออนไลน์นะครับถ้าเกิดยอดขายเนี่ยมันโตขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญมันก็จะสามารถพิสูจน์ความสามารถของแผนกเราได้ไปสู้ตายค่ะแล้วได้คือขำยังอีพัดสู้ไม่หมากหน่อยแล้วพอสู้ค่ะไปค่ะเนาะค่ะขอบคุณครับ
ขียนไปงั้นแหละจริงๆไม่ได้ใช้เนี่ยเขียนแบบเป็นความรู้ทางมาร์เก็ตติ้งพื้นฐาน 4P SWOT อะไรอย่างงี้ให้ดูว่ามีความรู้มันตื้อแล้วไหมอ่ะ เตือนค่ะเตือนทุกคนดูนี่เร็วแรงมากในกรุ๊ปค่ะเร็วๆส่งมาเหรอ เอ้าต้องดูด้วยเหรอ พี่พัดอ่อนเม้นดิ เราเคยคบกันมาก่อนครับ ก่อนที่พี่พุทธจะดัง เอ้ยไม่เป็นไรหรอกคือมันอดีตอะเข้าใจปะ ช่างมัน ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ค่อยนั่น ไว้กันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คลาย ทุกคนครับ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะแจ้งครับ ค่ะ เจนกรุ๊ปตัดงบการตลาดที่จะมาลงให้กับเรา โอ้ย ฮะ ครับ เดี๋ยวนะ นี่เขาเรียกตัดงบแบบใส่ฟ้าฟาดเลยนะเนี่ย สงสัยอยากจะปัดเรื่องดราม่าไปให้พ้นตัวเพราะพุทธก็เป็นพรีเซนเตอร์เรา แผนกดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งที่โดนตัดงบมาร์เก็ตติ้งเนี่ยนะ แล้วคิดมาอย่างเงี้ยแล้วไม่มีเงินน่ะ ทุกคนครับงั้นเราต้องสร้างแคมเปญโปรโมทโดยไม่ใช้เงิน โอ้ยพูดง่ายทำยากนะคะ แล้วเรามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ เราจะทำยังไงครับ ลบได้หรอ ถ่ายรูปไปแล้ว ก็อยู่ในกรุ๊ปไง ก็ต้องเปลี่ยนหมด ก็คือพลังอินฟลูเอนเซอร์บวกพลังโซเชียลสร้างยอดไลค์แชร์แล้วก็ปั่นกระแส คุณเจ๋งคิดว่าไงครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นแบบไหนอะ แต่พลังอินฟูก็ไม่ฟรีอยู่นะมันก็ต้องใช้ตังค์นะมันจะฟรียังไงกำลังคิดอยู่ เราจะทำได้ครับ ในฐานะคนทำมาร์เก็ตติ้งเนี่ย เราได้จัดเสื้อผ้าหน้าผมเรียกความสนใจลูกค้าที่สุดแล้ว ที่เหลือเนี่ยสินค้ามันต้องพิสูจน์ตัวของมันเองด้วย อย่างน้อยพวกเราก็เต็มที่แล้วนะครับ ใช่ไหมทุกคนรวมพลังค่ะรวมมืออย่าน้อยมาเร็วพวกเราวางมือค่ะมาค่ะคุณคะโอ้มันไกลอ่ะไม่ถูกนะพวกเราสู้เลิศสู้ครับ ขุดได้เลยครับพี่บอกแล้วไงว่าให้หยุดอ่ะเลิกยุ่งกับพัชทีเนี่ยเราก็ไม่ฟังพี่ไงรู้ใช่ไหมว่าลูกค้าเนี่ยโทรมายกเลิกงานกับพี่ตั้ง3 งานแล้วนะหญิงแมนพูดถึงคลิปอะไรครับเนี่ยแล้วตอนเนี้ยที่เจียนกรุ๊ปเขาก็เมากันแล้วว่าคุณเจ๋งกับพัดอ่ะพุทธครับคุณเจ๋งพูดครับผมขอคุยด้วยหน่อยขอโทษด้วยครับคุณเจ๋งคือผมพยายามห้ามเขาแล้วครับแต่ว่าเขาไม่ฟัง ไม่เป็นไรครับ อ๋อโอเคครับ มีอะไรครับคุณพุทธ สรุปแล้วคุณกับพัน เรื่อง นี่ นี้ไม่เกี่ยวกับคุณ มันเป็นเรื่องที่พวกผมจะจัดการกันเอง ผมไม่ได้ปล่อยมือพันให้มาเจอเรื่องแบบนี้ไงผมก็ไม่ได้อยากให้พัดมาเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณพุทธต่อยผมแล้วมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ
ก็เชิญเลยครับ ผมรู้เรื่องยกเลิกการโปรโมทแล้วนะ ผมก็เสียใจจริงๆครับ ที่เรื่องนี้มันต้องทำให้คุณต้องลำบากไปด้วยพัน นี่พี่พุทธทำอะไรอ่ะ พี่ขอคุยด้วยหน่อยบุกมาหาเรื่องคุณเจ๋งถึงที่นี่อ่ะ อยากต้องจับเป็นข่าวอีกหรือไง ถูก ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องถ่ายได้หมดเลย ตอน เนี่ เนี้ ย ยยิ่งดังไม่พออีกเหรอ พันเหนื่อยวะ พอขึ้นแบบนี้ไอ้พัดก็ซวยอีก หาว่าตบตีกันแย่งพัดข่าวก็เป็นอย่างนั้นอีก พันอยู่ได้ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่พัดต้องคอยให้พี่พุทธมาปกป้องเวลาที่มีปัญหาถ้าพัดอยากโกรธพี่ก็เชิญเลย แต่พี่จะไปบอกนักข่าวว่าเราเคยเป็นแฟนกัน พี่ไม่เห็นว่ามันจะเสียหายตรงไหนเลย แต่พี่พุทธทำแบบนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ พี่มีคู่จิ้นอยู่แล้วอ่ะนึกถึงคนอื่นด้วยดิ มีอีกหลายคนที่ต้องได้รับผลกระทบเพราะพวกเรา พี่ไม่สน พี่ไม่สนใครนอกจากพัดแล้วอีกอย่างนะพี่เบื่อวงการนี้เต็มทีแล้ว แต่มันกระทบถึงรายรีบพัดไงมันลงถึงพัดด้วยนะ นี่หรอ สิ่งที่พี่พุทธบอกว่าจะทำเพื่อพัดอะพัดว่ามันไม่ใช่วะพี่ขอโทษ ถ้าพี่เข้ามาทำให้ชีวิตพัดวุ่นวาย แต่พี่ขอบอกความจริงไว้อย่าง คุณเจ๋งตอนเนี้ยไม่เหมาะกับพัดเลยสักนิด พัดตรงนี้ก็สารภาพอะโตเธอไปทำอะไรอีกเนี่ย ผมขอโทษด้วยครับ คือหลังจากที่ผมเริ่มทำงานที่นี่ได้1 เดือน ผมก็ถูกอาจึ้งเรียกตัวไปพบครับ เป็นสายสืบอาจึ้งโอ้โห ว่าไง ตัดสินใจได้แล้วหรือยัง แต่ถ้านายอยากจะมีอนาคตที่ดี นายก็ต้องเลือก แต่ถ้านายอยากจะจมปักอยู่อย่างนี้ ก็แล้วแต่นายนะ คือถ้าผมไม่ทำเรื่องนี้ ผมก็อาจจะไม่มีอนาคตที่นี่ก็ได้ คุณเจ๋งเนี่ยลายไม่เบาเลยนะคะ ไม่เบาเลยค่ะคนเนี้ยอาจึ้งเนี่ย เท่าที่ผมรู้ก็คืออาจึ้งไม่กล้าทำเรื่องแบบนี้คนเดียวแน่ หรือว่าคำสั่งท่านประธาน จริงด้วย ก็คือตลอดมาท่านประธานจับตาดูพวกเราตลอด โอ้ยเขาไม่ได้ดูเราค่ะ อ้าว เขาดูคุณเจ๋งกับยายพัดตั้งหาก นั่นแหละ สรุปเป็นพ่อคุณเจ๋งนั่นเอง อยู่นี่ ไม่ใช่ดิฉัน ที่รอจะยุบ คุณเจ๋งครับ อันนี้เพื่อให้ลูกชายเข้าไปเป็นประธาน ผมขอลาออกครับ อุ้ย ไม่ครับอาจึ้งเอาอนาคตมาขู่ทำให้โตไม่มีทางเลือกเลยเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เองครับ แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คือพ่อกับอาคุณเจ๋งเลยนะคะ คุณเจ๋งกับท่านประธานเขาไม่ถูกกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ พัดไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอ่ะ อ้าวเฮียเจ๋งไม่เคยเล่าให้ฟังปาไม่เคยยอมรับเลยนะ เรื่องที่เฮียชอบผู้ชายเนี่ย ท่านประธานนะ รู้อยู่แล้ว รู้เรื่องคุณเจ๋งเหรอครับ ป้าคงช็อกอะ
ตอนที่เฮียออกมาคัมเอาท์เมื่อ5 ปีที่แล้ว ลูกชายคนโตสุดเพอร์เฟกต์ผู้แบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดของตระกูล แต่ดันมาด่างพร้อยตรงที่ชอบผู้ชาย หัวโบราณสุดๆนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ยสมรสเท่าเทียมอะรู้จักไหมป้าฮะรู้จักเปล่าเอาจริงๆพี่รู้สึกขอบคุณเฮียเจ๋งมาตลอดเลยนะที่ทำให้ชีวิตของพี่ได้มีอิสระแบบนี้แต่ชีวิตเฮียนี่ดิเอาจริงตอนแรกอะที่พี่ได้ยินเรื่องของพัดอะพี่โกรธมากเลยนะพัดขอโทษครับเฮ้ยไม่ใช่พัดพี่โกรธเฮียเจ๋งต่างหากที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกอะจริงๆอะพี่ก็พอจะระแคะระคายตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละแต่เฮียเนี่ยดิตอนพี่ถามจี้อะก็จะตอบบ่ายเบี่ยงอยู่นั่นแหละโทษทีนะพัดตอนแรกอะพี่บอกให้เฮียตัดใจจากพัดรัวๆเลยแต่พอมาเจอตัวเองอะไอเรื่องความรู้สึกเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้จริงๆเนาะพี่ไม่รู้นะว่าเฮียกับพัดผ่านอะไรกันมาบ้างอะแต่ตอนเนี้ยพี่ขอบคุณพัดนะที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเฮียเนี่ยสนุกกว่าเดิมก็คุณเจ๋งอ่ะมีคนที่ชอบมาแนววางแผนมาแล้วอ่ะแล้วก็บังคับให้คนอื่นทำตามตอนแรกนะพัดอ่ะอึดอัดมากแต่พอมาทำฟอร์จด้วยกันคุณเจ๋งก็เริ่มที่จะรับฟังคนอื่นมากขึ้นแล้วเหมือนคุณเจ๋งก็กำลังค่อยๆเปลี่ยนมั้งครับประมาณว่าเฮียต้องเป็นฝ่ายได้ควบคุมใช่ปะแบบพวก control freak อะมีคนหนึ่งอะบอกว่าจ้าก็เป็นพวกชอบควบคุมเหมือนกันจามเนี่ยนะดูภายนอกไม่เห็นรู้เลยคิดว่าเป็นคนที่ทำตัวติงตองไม่วันๆงั้นคนที่พูดอ่ะก็ต้องรู้จักจามมากๆเลยดิใครเหรอเจนนั่นน่ะสิตัวติดกันตลอดแล้วเอ๊ะไม่ดิไม่ได้ติดกันมาแล้วต้อง6 เดือนแล้วอะไรล่ะไม่มีอะไรเล่าคิดถึงเขาดิเฮ้ยถึงต้องบล็อกเลยเหรอวะขอบคุณมากนะพัดฝากบอกเฮียด้วยให้บอกอะไรอ่ะคืนหน้าพี่จะไปค้างที่เพชรบูรณ์แล้วเมื่อกี้ที่คุยกับจ้าเป็นยังไงบ้างครับอ๋อใช่พี่จ้าฝากบอกมาครับว่าคืนนี้พี่จ้าไม่กลับห้องนะครับอ๋อพี่จ้าเขาจะขับรถไปงอพี่เจนที่เพชรบูรณ์ครับเป็นเจนนี่เองสินะนี่คุณเจ๋งไม่รู้เรื่องนี้แล้วครับจ้าเคยมาปรึกษานะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นใครแล้วคุณเจ๋งคิดว่าพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่า2 คนนี้เนี่ย
เหมือนเลข0แบบนี้เลย เลข0เหรอครับ ครับ หรือว่าคุณเจ๋งหมายถึงพี่จ๊าบจะหมดหวังตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยเหรอครับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมหมายถึงว่าสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง เหมือนกับการเซตซีโร่ข้ามเฟรนด์โซนนะครับ จากเพื่อนไปเป็นแฟน ครับ เหมือนกับเราตอนนั้นใช่ไหมครับถ้า2 คนนั้นเนี่ยเขาผ่านไปได้เหมือนเรา ก็คงจะดีนะ เริ่มต้นใหม่จาก0สินะ ครับ ไอเดียธุรกิจมา ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การเปิดใจนะ พันนึกออกแล้วครับ เดี๋ยวคุณเจ๋งเรียกทุกคนไปเจอที่ห้องประชุมได้เลยนะครับ ได้ครับฮัลโหลพัด ฮัลโหลพี่จ๊าบพัดโทรหาพี่เจนไม่ได้เหมือนกันอ่ะ พี่จ๊าบรู้ทางไปบ้านพี่เจนใช่ไหม ตอนนี้พี่ถึงไหนแล้วอ่ะ รู้แต่เนี่ยมาแวะฟอร์ดมินิมาร์ทว่าจะซื้อ Lively Plus รถพีทไปง้อเจนอะเห็นเจนเขาบอกว่าชอบรถนี้แม่งเอ้ยน่าจีบรถพีทมาจากเจนกรุ๊ปด้วยอะ งั้นวนรถกลับมาเอาที่เจนกูไหมครับพี่จ๊าบ ไม่ได้พัดวนกลับไปตอนเนี้ยไม่ทันแล้ว พี่จ๊าบพันมีไอเดีย แต่มันอาจจะฟังดูบ้าหน่อยนะ แต่มันอาจจะช่วยทั้งพี่จ๊าบช่วยพัดแล้วก็ช่วยคุณเจ๋งได้ด้วยนะ พัดได้ขออนุญาตพี่จ๊าบเอาสตอรี่ที่พี่จ๊าบจะไปงอพี่เจนมาลงเพจแล้วครับ พวกเราจะใช้พลังโซเชียลมาช่วยพี่จ๊าบหารถพีชที่หายากที่สุด เพื่อจะไปงอพี่เจนครับ แต่ว่าเราจะไม่เมนชั่นชื่อพี่เจนนะครับ อ้าว เพราะว่าเราไม่ได้ขออนุญาต โอเคไม่เป็นไร เนาะได้อยู่ เสนอคือถ้าอยากให้คนดูอินมากๆเลยอะนะคือเราต้องมีการเล่าเรื่องที่น่าสนใจสุดๆปันหนึ่งว่าเป็นแบบสกิลการเขียนนิยายอะไรแบบนี้เลย คนดูมันถึงจะอิน พี่ขออาสาเองค่ะ โอ้ยพี่เขาจริงจังกันอยู่ค่ะ ก็จริงจังไง คืออ่ะยอมวันนี้ล่ะ เล่าความจริงให้รู้ไว้ก็ได้ เห็นพี่หญิงเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้ว พี่หญิงก็คือ ตัวแม่วงการฟิกวายโดยพี่หญิงอ่ะทำช่อง reaction ซีรีส์วายดูทุกเรื่องอ่านทุกเล่ม ช่องชื่ออะไรตุ้ย พี่หญิงใช้นามแฝงค่ะ ดีไม่ดีอ่ะอาจจะเคยอ่านผลงานของพี่หญิงก็ได้ ก็ดีนะถ้าพี่หญิงทำได้อ่ะ ก็ถือเป็นจุดเด่นเนาะ โอ้ยฉันรับแตก Oh my god Don't judge a book by its cover ใครจะเชื่อว่าทรงนี้เขียนนิยายวาย มันดีไหมอ่ะ แต่มันไม่มีคนเห็น มันเงียบมากเลยอ่ะ โอ้ยยอดเอนเกจไม่ค่อยโอเคเลยเนาะ เฮ้ย อาจจะต้องให้เตะตาช่องดังๆอ่ะ หรือไม่ก็ให้คนที่เขาดังๆอ่ะช่วยแชร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฮะ คนดังๆเหรอ คนดังๆอะนะ ให้เขาช่วยแชร์ ไม่เอาอ่ะ พันไม่คุยนะ มีคนอื่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เดี๋ยวผมโทรเองครับ เจ๋ง คนเจ๋งไม่เอาค่ะ งงไปหมดค่ะ พี่ยอมช่วยก็ได้ แต่พี่มีข้อแม้นะ พัดต้องไม่ไล่พี่ไปจากชีวิตพัดอีก ก็ได้ครับ แต่พี่พุทธ
ก็ต้องมาขอโทษคุณเจ๋งเหมือนกันนะครับ ไม่ คุณเจ๋งสมควรโดนละโทษฐานที่ปกป้องพัดไม่ได้ไง โอ้ยทุกคนดูแล้วคุณพูดร้ายค่ะเนาะอุ้ยขอโทษค่ะติดมือตกน้ำเร็วยันดูเร็วสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้ทุกคนตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมขอยอมรับว่ารูปที่ทุกคนเห็นนั้นเป็นรูปของผมจริงครับ แต่เป็นรูปในอดีตเมื่อนานมาแล้วครับ แสดงว่ารู้จักกับคนในรูปที่ชื่อพัดจริง ครับ เราเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็บังเอิญได้มาเจอกันอีกทีที่กองถ่ายครับ แล้วเป็นถ่านไฟเก่าไหมคะ เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีดีกว่าครับ เราได้คุยกับคริสหรือยังครับเขาว่าไงบ้าง คุยแล้วครับ ต้องขอโทษที่ทำให้เขามาเจอเรื่องวุ่นวายแบบนี้ด้วย แต่ว่าทางคริสก็เข้าใจครับว่าเป็นเรื่องในอดีตของผมมานานมาแล้วอ่ะโอเคครับสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆที่ซัพพอร์ตเราบ้างครับยังไงต้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็แรงสนับสนุนที่มีให้คริสกับผมมาโดยตลอดนะครับขอฝากผลงานชิ้นล่าสุดด้วยนะครับเป็นหนังสั้นกับ Lively Plus นะฮะก็อยากให้ทุกคนได้ตัดสินพวกเราที่ผลงานของเรามากกว่าครับทีมงานทุกคนรวมถึงตัวพวกเราทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ตั้งใจกันมากๆครับขอบคุณมากครับทุกคนไม่ได้พูดเล่น คุณพูดแชร์เรื่องเราแล้วอะ ไว้จริงเหรอจริงนี่ไงแชร์ฟิกเดย์เหรอก็ใช่ยาสีนี่ไงเปิดดูเลยอุ้ยแชร์เร็วมากอ่ะคุณพัดเฮ้ยน่ารัก พัดเธอทำดีเก่งนี่ยะไอเกดเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวก่อนรีเฟซแป๊บเฮ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะพี่พัดทุกคนรู้เร็วจริงปะเนี่ยใช่ป่ะหน่วย10 100 1,000คุณทำไมอยู่ยอดเอ็นเกจมันขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรขนาดนี้แกอ่านเมนดีน้ำตาจะไหลอ่ะแกอ่านเมนดีถึงไปโทรศัพท์หนีอ่ะแต่จ๊าบรู้นะว่าเจนอยู่ข้างในเจนออกมาคุยกันหน่อยผมมาหาเจนครับอ้าวนี่เพื่อนเจนเองเหรอแม่กันนึกว่าโจรไม่ใช่นะครับผมเพิ่งถึงครับขับมาทั้งคืนเลยเจนอยู่ไหนครับผมอยากคุยกับเจนนี่เจนไม่ได้บอกเหรอบอกอะไรหรอครับก็เจนเข้าไปแล้วนะสิไปแล้วใช่ไปไหนครับอ้าวก็ไปญี่ปุ่นไงนี่แม่เพิ่งขับรถไปส่งที่สนามบินมาเมื่อคืนนี่เองไปนานไหมครับอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ครับ2 ปีลูกเจนน่ะเขาไปเรียนต่อญี่ปุ่น2 ปีฮะเข้าไปข้างในบ้านก่อนไหมลูกเข้าไหมไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับขอโทษด้วยครับที่มาเปลี่ยนหรอไม่เป็นไร3 เดือนผ่านไปอ่ะนี่ป๊านะแค่เราส่งมาให้ป้าแค่รออย่างแล้วนะแล้วร้านอาหารที่ป้าลงทุนด้วยกันน่ะนั่นมันเงินเก็บป้าตอนทำงานเป็นเชฟที่อเมริกาไม่ใช่หรอแค่เราก็หาเงินมาซื้อร้านต่อจากป้าไปแล้วก็คงจะอึดอัดในความช่วยเหลือของป้าที่เต็มใจทำให้แต่มันคงมากเกินไปเพราะความสัมพันธ์กับงานมันทับซ้อนกันแค่เราก็คงสับสนว่าเขาทำได้ดีเพราะตัวเขาเองจริงหรือเปล่าป้าเองก็ยัดเยียดความหวังดีให้เขาโดยไม่ถามผู้รับสุดท้ายมันก็พังแค่เราก็ขอชีวิตเขาคืนส่วนป้าก็เลือกที่จะเดินออกมาเองพัดก็เหมือนกันนะลูกป้าเห็นข่าวแล้วพัดรู้ใช่ไหมลูกว่าป้าจะอยู่ข้างพัดตลอด
ไตรมาสนี้ออกแล้วนะทุกคน ว้ายจริงเหรอ ผลปรากฏว่าโอ้ยคายออกมาเถอะค่ะ ได้ตามเป้าพอดีเลยค่ะจริงเหรอ อย่างนี้เราก็เป็นคนที่เซฟแผนกมาได้สิใช่ฉันเป็นมนุษย์ไฟฟ้าสีชมพู พาร์ทท่านประธานเรียกเหรอ ฉันว่า ท่านประธานเรียกผมค่ะ ตัดงบโฆษณาไป แต่ยังทำสำเร็จจนได้ น่าประทับใจจริงๆ ผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าลูกชายของผมเนี่ย มองคนได้ขาดมากเลยจริงๆ ท่านประธานเรียกผมมาทำไมล่ะครับ เรายังไม่เคยได้นั่งคุยกันเป็นการส่วนตัวเลยนะครับคุณพัฒน์ผมแค่อยากรู้จักพนักงานคนเก่งประจำแผนกดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเท่านั้นเอง ผมรู้ว่าท่านประธานอยู่เบื้องหลังการปล่อยคลิป ความจริงอ่ะผมอยู่เบื้องหลังทุกๆเรื่องของที่นี่เลย รวมไปถึงเรื่องการสร้างผู้สืบทอด ผลงานของผู้ที่กอบกู้แผนกที่กำลังจะถูกปิดเนี่ย จะเป็นโปรไฟล์ที่ดีสำหรับคนที่กำลังจะขึ้นมาเป็นประธาน หมายถึงคุณเจ๋ง ทั้งนิสัยความเด็ดขาด ตรงไปตรงมา ไม่ไว้หน้าใคร ถ้าไม่เตรียมพร้อมให้แกร่งเนี่ย จะขึ้นมาดูอาณาจักรเทียนกรุ๊ปไม่ได้หรอกครับ พนักงานส่วนใหญ่อะเขาจะคิดว่าเจ้าของเนี่ย อยู่บนหอคอยงาช้าง ไม่ค่อยรู้เรื่องของคนข้างล่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมมีหูมีตาอยู่ทุกแผนกเลย โดยเฉพาะทุกเรื่องที่เกี่ยวกับพวกคุณ คือเวลาที่มันมีเนื้อร้ายโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ตัดทิ้งให้มันทันไง เรียกว่าเนื้อร้ายเลยว่ะ แต่สบายใจได้ครับ คุณเนี่ยไม่ใช่เนื้อร้ายหรอก หรืออาจจะใช่ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เนื้อร้ายอ่ะมันจะกลายเป็นเนื้อดี โดยเฉพาะกลยุทธ์ของคุณเนี่ยที่ดึงอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาเก่งๆเนี่ยมาช่วยเพิ่มยอด engagement ของเรา พวกผมไม่ได้ซื้อนะครับ ไอเดียดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าซื้อช่องแบบนี้มันไม่สามารถวัดได้ว่ามันดีเพราะว่าไอเดีย หรือว่าเพราะเม็ดเงินที่เราอัดเข้าไป คุณเจ๋งคะ คุณเจ๋ง พัด คุณเจ๋งเอาเงินตัวเองไปซื้อช่องเหรอ ผมอธิบายได้นะครับ พัดหนีผมทำไมเนี่ย อธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณเจ๋งไม่พูด เงินส่วนตัวผมเองครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ไว้ใจพัดนะ แต่แบบนี้มันการันตีผลลัพธ์ได้มากกว่า มันเจ็บนะครับ ที่แม้แต่คนที่เราไว้ใจก็ยังไม่เชื่อเราอ่ะพันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าที่พันได้โอกาสเพราะความสามารถพัดจริงๆหรือเพราะคุณเจ๋งชอบพัดกันแน่ ทำให้คิดได้นะคือถ้าไม่ใช่พัดอาจจะยุบทีมไป พัด แล้ว ไม่มีโอกาสจากคุณเจ๋งพัดก็คงไม่ต่างจากโตหรอกครับ
ยันเยียดความหวังนี้ให้โดยไม่ถามผู้รับก่อนถ้าพัดอยู่ที่นี่ต่อพัดก็จะถูกคุณเจ๋งชักใยไม่ต่างจากที่คุณเจ๋งทุกท่านประทานพัดพูดเรื่องอะไรเนี่ยพัดต้องไปแล้วครับพัดใจเย็นก่อนสิมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันพัดต้องไปจากเตียนกบแล้วครับไม่อยากสูญเสียพัดไปอ่ะพัดสัญญาผมแล้วนะต้องมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับคุณเจ๋งสูญเสียพัดไปแล้วครับไม่เอานะพัดอย่าพูดนะเราเลิกกันนะครับเราเลิกกันนะครับเราเลิกกันนะครับพัดอย่าตามมานะครับส้มมารียายพาร์ทยืนระลึกความหลังอยู่หรอคะมานี่แล้วค่ะข่าวโดนสุดๆฟอร์ดจึงมีความยินดีที่จะเรียนเชิญบริษัทของท่านเข้าร่วมรับฟัง pitching brief เป็นไงบ้างครับพัดคุณเจ๋งไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับผ่านมาตั้ง2 ปีแล้วคุณเจ๋งยังเหมือนเดิมเลยพัดไม่คิดหรอกว่าความรู้สึกพัดกับคุณเจ๋งเขามันยังไม่เคลียร์พัดยังชอบผมอยู่ไหมสัมพันธ์มันก็มีเวลาของมันเนาะแล้วมันก็ยาวนานมากจนบางทีคนก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะยาวนานในขนาดนั้นบางความผูกพันมันก็ยาวนานเหลือเกินหนึ่งตัวอย่างนี้คือ2 ปีเนาะที่ห่างกันไปแล้วก็ต้องกลับมาถามกันใหม่ว่ายังชอบกันอยู่หรือเปล่าก่อนจะขึ้นไปรีแคปนะครับผมฝากก่อนแล้วกันนะผมกับเกเน่กาโนล่าบาร์พลัสนะครับผมมี2 รสให้เลือกสรรนะครับผมมีช็อกโกแลตชิพนะครับผมแล้วก็รสคุกกี้แอนด์ครีมนะครับผม2 รสนะครับผมอร่อยถูกปากนะครับผมเป็นเพื่อนในเวลาหิวได้แน่นอนนะครับผมราคาแค่ซองละ12 บาทนะครับผมซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับถูกและอร่อยแบบนี้นะครับผมใช้ชีวิตแบบพลัสกับเกเน่กาโนล่าบาร์พลัสครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่ากับ EP นี้ด้วยความที่พูดเรื่องนี้ก่อนละกันเรื่องของเจ๋งกับพัดนะครับผมตอนแรกจะตัดซีนของคุณพ่อทิ้งไปก็ไม่เข้าใจว่าตอนเขาใส่ซีนคุณพ่อมาเพื่ออะไรแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วคือตอนแรกเข้าใจว่าเขาใส่ซีนคุณพ่อมาเพื่อให้เห็นถึงการที่เขาต้องการให้เห็นความสัมพันธ์ของการที่บางทีเราให้อะไรกับใครคนหนึ่งเยอะเกินไปแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้สมหวังเหมือนที่เราต้องการหรอกนะเพราะว่าบางครั้งการที่เราให้ใครคนหนึ่งเยอะเกินไปแต่ผู้รับเขาไม่ต้องการผู้รับเขาอาจจะอึดอัดแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วมันก็ไปต่อกันไม่ได้เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการให้และรับที่ไม่เท่าเทียมนะฮะเรื่องนี้เคยพูดไปแล้วในหลายซีรีส์หลายเรื่องนะครับอาจจะเคยพูดในเรื่องนี้เราด้วยว่าบางครั้งการให้และรับมันต้องเป็นอะไรที่มันสมดุลกันและมันต้องเท่าเทียมกันนะฮะมันไม่มีใครที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งรับอย่างเดียวเดี๋ยวที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีด้วยเขาเป็นคนที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยมันจะเหมือนว่าเขาไม่มีคุณค่าในตัวเขาเองมันเหมือนเขากำลังเป็นอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าตัวเขากำลังเป็นคนที่คอยรับอยู่อย่างเดียวโดยที่เขาไม่เคยเป็นคนที่แอคชั่นหรือทำอะไรด้วยตัวเขาเองเลยสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับพ่อของพัดนะฮะผมกับแฟนใหม่ของเขาแล้วก็เลิกกันไป
แล้วมันก็ย้อนกลับมาเกิดขึ้นกับพัดเหมือนกันกับเจ๋งนะฮะผมด้วยความที่เจ๋งเนี่ยเขาเป็นคน perfectionist เขาต้องการทำทุกอย่างให้มันเป็น complete แล้วเขาต้องการรักษาตัวของแผนกอันนี้ไว้นะฮะเขาก็เลยช่วยเหลือเต็มที่ใส่ลงไปเต็มที่แม้แต่เงินตัวเองก็ใส่ลงไปเพื่อจะช่วยเหลือให้แผนกมันอยู่ต่อไปได้ให้ยอดขายมันไปตามที่คิดไว้แต่สิ่งที่คุณเจ๋งทำผิดคือเขาไม่ได้คุยกันก่อนเขาไม่ได้สื่อสารกับทีมก่อนว่าเฮ้ยผมว่าตัวเลขมันไม่ชัวร์สิ่งที่จะการันตีได้คือต้องซื้อโฆษณานะต้องซื้อแอดว่ะอาจจะต้องเอาเงินผมลงไปช่วยผมจะใช้เงินผมลงไปช่วยเราว่าถ้าพูดกันตอนนั้นน่ะมันอาจจะร่วมกันแก้ปัญหาและหาวิธีทางออกอื่นแต่การที่คุณเจ๋งไปทำแบบนั้นลับหลังโดยที่ไม่คิดว่าใครจะรู้เลยแต่ความลับไม่มีในโลกไงสุดท้ายมันจะมีคนรู้นะฮะและพัดก็ได้รู้มันทำให้พัดเขารู้สึกเสียศักดิ์ศรีมากๆมันรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันมีค่าจริงหรือเปล่าบททดสอบของเขาที่เขาทำมาอยู่ตอนนี้ผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วมันเป็นผลลัพธ์ที่มันเกิดจากตัวเขาจริงๆหรือเปล่ามันไม่รู้เลยและที่ผ่านมาเหมือนคุณเจ๋งคอยเป็นแบ็กอัพคอยช่วยเหลือซัพพอร์ตเขาอยู่ตลอดเวลาจากด้านหลังมันเลยเหมือนกับจริงๆแล้วถ้าคุณเจ๋งไม่ได้ชอบเขาเขาจะยืนตรงนี้ได้หรือเปล่ามันก็เป็นคำถามเนาะและเราก็คิดว่ามันเป็นคำถามที่ชัดมากๆด้วยเพราะว่าอะไรถ้ากลับกันเปลี่ยนเป็นให้เจ๋งเป็นโชติเจ๋งเป็นคนอื่นพัดอาจจะยุบแผนกนี้ผู้ผิดถ้ากลับกันนะครับเปลี่ยนพัดเป็นโชติเป็นใครก็ตามเจ๋งอาจจะยุบแผนกนี้ไปแล้วก็ได้อาจจะปล่อยแผนกนี้ไปเลยก็ได้และอาจจะไม่มาสนใจยอดขายอะไรแบบนี้ก็ได้อาจจะต้องให้กำลังใจพัดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจ๋งทำอยู่ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากความรักที่มีต่อพัดเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเขาเป็นความรักที่กำลังยื้อคนคนหนึ่งเอาไว้เป็นความรักเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างเป็นความรักโดยการมีพัดเป็นเหมือนกับเบี้ยหรือเป็นเหมือนกับสิ่งเอาไว้ต่อรองกับพ่อของเขามีพัดเป็นเหมือนกับพูดยังไงดีมีพัดเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องมือหรือเงื่อนไขเอาไว้ต่อรองกับคุณพ่อเขาว่าถ้าพัดสำเร็จเขาก็จะสำเร็จเขาอยู่ต่อไปได้ในเจนกรุ๊ปพ่อต้องรับฟังเขามันคือเอาพัดเป็นเหมือนกับลึกๆก็รักแหละรู้ว่ารักแต่เหมือนกับพัดกลายเป็นเครื่องมือของสงครามประสาทของตระกูลนี้ไปครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาของเจนกรุ๊ปมันเป็นปัญหาของเจ๋งที่เจ๋งต้องไปเคลียร์กับพ่อของเจ๋งเองเพราะฉะนั้นเราถึงเห็นด้วยมากๆที่ตั้งแต่ตอนแรกเราบอกว่าพัดควรจะออกจากบริษัทนี้ไปเลยก็ไปทำที่อื่นดีกว่าแล้วมันอาจจะทำให้ตัวเจ๋งสามารถจะอยู่ในบริษัทนี้แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรต่อๆไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทตัวเองรวมถึงภาพลักษณ์ของตัวเองเรารู้สึกว่าการที่เจ๋งจะเป็นเกย์จะชอบผู้ชายแล้วเป็นประธานบริษัทต่อไปแล้วว่าไม่ผิดในวันที่คุณได้เป็นประธานบริษัทแล้วหรือคุณที่มีอำนาจแล้วไม่มีใครจะมาคอรหาคุณหรอกเพราะอะไรไหมเพราะว่าบริษัทในไทยหลายๆบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่อยู่ตอนนี้ก็มีผู้บริหารเป็น LGBTQ นะครับผมเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆอาจจะมีบริษัทบางบริษัทด้วยซ้ำที่ผู้บริหารบางคนเป็นถึงขั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเป็นถึง CEO ด้วยเป็นคนใหญ่คนโตด้วยแล้วก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนที่เป็นผู้ชายประกาศออกสื่ออย่างชัดเจนด้วยแต่ก็ไม่เคยมีใครไปคอรหาว่าเขาจะมีความสามารถน้อยหรือมากด้วยความเก่งของเขามันพิสูจน์อยู่แล้วว่าเขาสามารถจะบริหารบริษัทได้เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าสิ่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นประเด็นเลยที่จะทำให้ตัวเจ๋งเขาไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้นการที่เจ๋งเขาสามารถจะประคองความสัมพันธ์นี้ได้มันอาจจะต้องเลือกว่าจะให้ทำยังไงต่อไปแต่เขาเลือกในทางที่เขาจะคีปทุกอย่างไว้กับตัวเองแล้วก็จะรักษาทุกอย่างไว้ซึ่งบางครั้งครับผมเวลาเราจะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่มีที่จะได้ทั้ง2 อย่างหรอกครับมันได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งการที่คุณจะได้2 อย่างคุณต้องยอมเสียอะไรอย่างหนึ่งในสถานการณ์ที่มันสำคัญมากๆในสถานการณ์ที่มันหมิ่นเหม่มากๆอย่างสถานการณ์อย่างเงี้ยคุณอยู่ในตำแหน่งที่มันหมิ่นเหม่มันมีความเสี่ยงมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าทุกคนเขากำลังจับจ้องคุณมันไม่มีทางเลยที่คุณจะได้ทุกอย่างโดยที่คุณไม่เสียอะไรเลยพูดง่ายๆคล้ายๆกับพุทธเนี่ยเป็นดาราเนาะมีนักข่าวรอจ่อไมค์ถามอยู่ตลอดเวลาว่าคุณเป็นใครคุณทำอะไรคุณชอบพัดหรือเปล่าคุณเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่าเขาจะต้องยอมเสียพัดไปเลยเพื่อจะประคองสิ่งที่เขามีเอาไว้หรือเขาจะต้องยอมเสียบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อจะประคองอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องรักษาไว้มันไม่มีใครที่จะไม่เสียอะไรไปเลยได้ทุกอย่างครับผมมันเป็นสัจธรรมของโลกคนได้ทุกอย่างไม่มีจริงมันต้องยอมเสียหรือยอมแลกอะไรสักอย่างหนึ่งมาอาจจะยอมแลกด้วยสุขภาพยอมแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายยอมแลกด้วยอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาแต่สิ่งที่มันเกิดอยู่ตอนนี้คือก็เข้าใจคุณเจ๋งนะเขาก็รักของเขาแหละเขาก็ไม่อยากจะเสียอะไรไปสักอย่างหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้มองเห็นทางออกอื่นๆเลยว่าจริงๆแล้วมันมีทางออกอีกหลายๆทางที่มันเกิดขึ้นได้กับความสัมพันธ์นี้และเกิดขึ้นได้กับแผนกนี้
และสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเหมือนจะสวยงามแล้วมันจะแก้ได้แล้วมันให้โอกาสพัดแล้วมันให้โอกาสตัวเองแล้วในการแก้ไขได้ต่อรองกับพ่อเรียบร้อยแล้วแต่เขาก็ยังเลือกทำวิธีลับหลังซึ่งมันก็ไม่แฟร์ความรู้สึกของคนในทีมเนี่ยต่อให้โชติรู้ให้พี่หญิงรู้นะทุกคนก็เสียใจที่คุณเจ๋งมาช่วยแบบนี้โดยที่ไม่มาร่วมปรึกษากันไม่มาบอกกันก่อนมันเหมือนกับเป็นความภูมิใจเป็นเหมือนเราได้รางวัลมาเหมือนเราได้ถ้วยรางวัลมาครับแล้วอยู่ดีวันมีคนมาบอกว่าถ้วยเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะฉันนะเธอไม่ได้ขึ้นมาหรอกคือมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยตกลงอันเนี้ยมันเป็นรางวัลของเราจริงหรือเปล่าเราเก่งจริงหรือเปล่าหมายว่ามันอันนี้มันก็มีความสำคัญมากๆนะครับผมกับความรู้สึกหรือศักดิ์ศรีหรือความเป็นแบบเซลฟ์เอสตีมความมั่นใจของคนคนหนึ่งนะฮะมันทำลายความมั่นใจของเขาไปได้เลยนะครับผมการที่เขารู้อะไรแบบนี้กับความสำเร็จของเขารู้สึกว่าสิ่งที่เจ๋งทำอ่ะมันก็ไม่ถูกแล้วรู้สึกว่าเจ๋งทำไปตอนนี้มันอยู่ในหมวดของความที่ใช้เหตุผลน้อยลงไปเยอะด้วยความที่ใช้ความรู้สึกเข้ามาเยอะนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะคลั่งรักพัดอยู่แล้วมันเลยเหมือนใช้ความรู้สึกเข้ามามากกว่าจะใช้เหตุผลทำให้โลจิกเขาอ่ะค่อนข้างเสียไปนิดนึงถามว่าช่วงแรกเหมือนจะดีแล้วเหมือนกับจะยื้อพัดไว้ได้ไม่อยากจะจับมืออยากจะจับมือกันไปไม่อยากจะปล่อยมือกันอะไรเงี้ยทุกอย่างมันเหมือนจะสวยงามนะแต่เราว่าคนที่รู้ดีที่สุดว่ามันจะเกิดอะไรต่อไปมันควรจะเป็นเจ๋งไงและเจ๋งควรจะอยู่ในสเตตัสที่สามารถจะประคองอะไรได้มากกว่านี้ไม่ใช่ให้คุณพ่อหรือคุณอามาทำอะไรขนาดนี้เข้าใจว่ามันยากมากเพราะว่าด้วยความที่สเตตัสของเขามันไม่มีอำนาจอะไรเลยที่จะไปจัดการกับพ่อหรืออาของเขาแต่เราว่าสุดท้ายมันมีทางออกที่มันเกิดจากการพูดคุยหรือต่อรองกันได้ดีกว่านี้หรือความที่มันสามารถจะแก้ปัญหาวิธีอื่นซึ่งมันไม่ต้องทำให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขากลายเป็นเบี้ยให้กับคุณพ่อกับคุณอาเล่นจนเกินไปโดยที่เขาไม่ได้มีทางที่จะสามารถที่จะต่อรองหรืออะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยนะครับผมโอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนาะแล้วรู้สึกว่าเราก็เข้าใจพัดมากๆว่าทำไมพัดต้องเดินจากไปแล้วดูสิมันก็กลายเป็น2 ปีเนาะที่ต้องใช้เวลาห่างกันแล้วกลับมาเจอกันใหม่ไม่รู้จะกลับมาได้คบกันหรือเปล่าเรารู้สึกว่าบางครั้งนี่พูดถึงเรื่องโชคชะตาแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีเรื่องของเจนกับจ้าเข้ามาเกี่ยวด้วยว่าบางครั้งครับผมเวลาที่เรามีอยู่ตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเสียไปหรือมันจะหมดไปเมื่อไหร่เราไม่รู้หรอกว่าเวลาที่อยู่ตอนนี้มันจะมีอยู่มันเวลาเป็นสิ่งลวงตานะฮะมันลวงตาเราว่าเรายังมีเวลาเสมอแล้วมันลวงตาเราว่าเรายังมีวันต่อไปเสมอมันลวงตาว่าเรายังมีวันพรุ่งนี้เสมอซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีวันพรุ่งนี้ก็ได้มันพูดถึงทั้งความตายพูดถึงทุกอย่างทุกอย่างมันอาจจะมีแค่วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็ได้เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นทุกนาทีทุกวินาทีตอนนี้มันมีค่าสำหรับทุกๆเรื่องทุกๆความสัมพันธ์นะมันเราต้องโฟกัสกับสิ่งนั้นมากกว่าที่เราจะไปมองว่าเวลามันจะมีอีกครับเพราะสุดท้ายมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้แล้วก็ขึ้นเหมือนกันก็เวลาถ้าเวลามันเกี่ยวข้องกับทุกๆความสัมพันธ์ทุกๆเรื่องราวมันก็มีความเหมาะสมเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันว่าถ้าวันนี้เวลามันยังไม่ใช่ถ้าวันนี้มันยังไม่ใช่พรุ่งนี้มันอาจจะใช่หรือมันอาจจะไม่ใช่อีกแล้วก็ได้หรือมันอาจจะมีเวลาอื่นๆต่อจากนี้ในอนาคตที่มันอาจจะใช่ก็ได้เพราะบางครั้งสิ่งที่มันผิดที่ผิดเวลามันก็จะไม่ใช่อยู่แบบนั้นแหละงั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเราทำได้ดีที่สุดแล้วเต็มที่แล้วแล้วมันยังไม่ได้อีกมันอาจจะไม่ใช่เวลาของเราก็ได้แต่มันอาจจะมีเวลาอื่นๆที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตแล้วมันอาจจะเป็นเวลาของเราอีกก็ได้หรือมันอาจจะไม่มีก็ได้แต่อย่างน้อยต้องรู้ก่อนว่าเราทำวันนี้ได้ดีที่สุดแล้วซึ่งเวลาของเจ๋งกับพัดกับเวลาของเจนกับจ๊าบก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ2 ปีเนาะเงินคิดว่า2 ปีที่เลือกเขาพูดก็คือรอให้เจนกับจ๊าบให้กลับมาเจอกันเหมือนกันเราไม่รู้เลยเห็นไหมอย่างเจ๋งอย่างเจ๋งเนี่ยเขาเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนจะประคองความสัมพันธ์ได้เนาะอยู่ดีก็หายกันไป2 ปีเลยแล้วไม่เจอกันอีกเลยแล้วกลับมาเจอกันความรู้สึกมันยังท่วมท้นอยู่มันยังผูกพันและรักคนนึงอยู่เพราะการจากไปครั้งเนี้ยมันเป็นการจากไปที่เป็นคนรักกันและจากไปแต่มันจากไปด้วยเหตุผลบางอย่างเหตุผลที่รู้สึกว่าการอยู่กันต่อไปมันมีแต่จะทรมานการอยู่ต่อไปมันมีแต่ไปต่อไม่ได้แล้วมันไม่เห็นอนาคตเลยมันถึงจากกันเหมือนจ๊าบกับเจนเหมือนกันจ๊าบกับเจนเนี่ยเจนเลือกที่จะจากไปโดยที่บอกจ๊าบเพราะเจนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วในตอนนี้มันไม่มีความสัมพันธ์อีกแล้วในตอนนี้จ๊าบก็มีแฟนแล้วเขาควรจะไปหาอนาคตหรือเดินต่อไปในชีวิตของเขาดีกว่าเขาเลือกที่จะไปเรียนต่อบางทีมันคือการ move on เอาตัวเองออกไปเจอสิ่งใหม่ๆครับแม้ใจยังรักอยู่แม้ใจยังผูกพันอยู่แต่มันรู้สึกว่าถึงให้มันอยู่จมอยู่ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเราเอาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆดีกว่ามันก็เลยกลายเป็นจ๊าบเองที่ไม่ได้ยอมบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปก่อนที่จะเสียเจนไปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องห่างกันแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาแล้วว่าเราไม่รู้เลยว่าอีก2 ปีเราจะกลับมาได้เจอกันอีกไหมเราไม่รู้เลยว่าอีก2 ปีเราจะอยู่ถึงวันนั้นไหม
คือมันไม่มีเห็นไหมมันไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีวันนั้นมาจริงๆหรือเปล่าเพราะทุกอย่างมันมีแต่ความไม่แน่นอนในอนาคตถึงบอกว่ามันต้องทำวันนี้ที่สุดแต่จ้ามันพลาดไปแล้วแหละก็ต้องรอแล้วแหละว่าจ้ามันจะมีโอกาสได้เจอกับเจนอีกหรือเปล่าแต่เรื่องก็ต้องเจอกันอยู่แล้วเนาะแต่ในชีวิตจริงมันอาจจะไม่เจอกันแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าจ้าคิดได้เร็วกว่านี้จ้าตัดสินใจเร็วกว่านี้มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ส่วนเรื่องของเจ๋งกับพัดถึงจะทำดีที่สุดตอนนี้มันก็อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ที่มันเหมาะสมมันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ก็ได้ที่มันเหมาะสมกันเพราะทุกๆสิ่งมันมีเวลาเป็นเรื่องของมันนะฮะหมายความว่าบางเรื่องเวลามันก็เป็นตัวกำหนดบางเรื่องก็ต้องปล่อยให้เวลามันทำงานในหน้าที่ของมันต้องให้เวลามันเยียวยาความรู้สึกต้องให้เวลามันเข้าใจตัวเองมากขึ้นแต่สุดท้ายเราไม่รู้หรอกว่าเวลามันจะมีวันนั้นไหมนะแต่อย่างน้อยๆวันนี้ทำดีที่สุดแล้วและทุกๆวันเราทำดีที่สุดให้กับตัวเองมากขึ้นรักตัวเองให้มากขึ้นทุกๆวันและสุดท้ายถ้าเรายังมีเวลาวันนั้นเรายังมีโชคชะตาที่เราผูกต้องกันสุดท้ายเดี๋ยวเขาจะผลักเรามาเจอกันใหม่อยู่แล้วล่ะครับมันไม่ไปไหนหรอกเรารู้สึกว่าเราเชื่อแบบนั้นนะแล้วก็ดูดวงมาหลายคนแล้วเรารู้สึกว่าบางทีโชคชะตามันก็เล่นตลกกับเราจริงๆฮะบางครั้งเราเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่เหมาะสมบางครั้งเราเจอคนที่ใช่ในไทมิ่งที่ไม่ถูกต้องบางครั้งเราพร้อมที่จะมีคนรักแต่คนรักที่เราชอบเขาอาจจะไม่พร้อมจะมีใครเขาอยู่ในช่วงของการที่เขากำลังค้นหาตัวเองอยู่เลยเขาอยู่ในช่วงของการที่เขายังไม่มั่นคงกับชีวิตเขาเลยเขายังไม่พร้อมจะมีความรักมันคนเราไม่เหมือนกันทุกคนนะฮะคนบางคนรู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องพร้อมก็ได้มีความรักมันมีความรักและเรียนรู้กันไปและศึกษากันไปในวันที่เราโตไปด้วยกันเราไม่พร้อมก็ได้แต่บางคนไม่ใช่บางคนต้องมีความพร้อมก่อนถึงจะมีความรักได้ทุกคนมีเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่างกันเพราะมันอยู่ที่ว่าเราเป็นคนแบบไหนวันนี้เรารู้สึกว่าฉันสามารถมีความรักได้เลยโดยที่ฉันไม่ต้องพร้อมไม่ต้องมีบ้านไม่ต้องมีรถฉันสามารถจะรักคนหนึ่งได้เพราะฉันมีความรักที่ทุ่มเทให้เขาแต่คนที่เราไปชอบเขาก็จะไม่คิดแบบนั้นก็ได้อีกคนเขาจะคิดว่าฉันยังไม่พร้อมฉันต้องมีเงินมีบ้านมีรถก่อนถึงฉันจะมีความรักได้เนี่ยแล้วพอคน2คนแบบนี้มาเจอกันมันก็ไม่มีทางได้เลยมันไม่มีทางเลยที่เขาจะเชื่อมกันได้สุดท้ายมันอาจจะเชื่อมกันได้ในอีก3 ปีข้างหน้าก็ได้3 ปีข้างหน้าคือวันที่คนนี้เขามีพร้อมแล้วมีบ้านมีรถและคนนี้เขาก็เติบโตขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าความรักมันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องการความมั่นคงของชีวิตแล้วพอวันนั้นเขาเดินกลับมาเจอกันใหม่มันอาจจะกลายเป็นวันที่เขาได้คู่กันก็ได้เพราะฉะนั้นบางครั้งการเจอกันไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องเป็นแฟนกันแล้วจะคบกันไปตลอดเลยก็ได้บางครั้งการเจอกันมันอาจจะเป็นการเจอกันเพื่อให้แยกจากกันแล้วสุดท้ายได้กลับมาเจอกันใหม่ในเวลาที่เหมาะสมก็ได้แต่วันที่เราเจอกันวันที่เราอยู่ด้วยกันวันที่เราได้มีโอกาสพบเจอกันมันเป็นเราจะทำให้มันดีที่สุดหรือเปล่าดีที่สุดจนวันที่ว่าเราจากกันไปมันเป็นจากกันด้วยความรู้สึกถึงมันจะเป็นความรู้สึกที่แย่ในวันที่จากกันแต่อย่างน้อยเวลาเรานึกย้อนกลับไปมันจะมีความรู้สึกดีๆมากมายอยู่ในนั้นดีกว่าไหมที่เราจะจากกันโดยที่รู้สึกว่าเราทำไม่ดีต่อกันเราไม่ทำให้ดีที่สุดแล้วสุดท้ายเราจากกันด้วยความเกลียดแล้ววันที่โชคชะตามันกลับมาเจอกันใหม่มันอาจจะไม่เหลือเยื่อใยให้เรากลับมาคุยกันอีกแล้วหรือไม่เหลืออะไรให้เรากลับมาสานสัมพันธ์ต่อแล้วก็ได้เราว่ามันพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ผ่านการทำงานหรือผ่านการอย่างเงี้ยในซีรีส์การทำงานได้ดีมากๆนะแต่เรื่องอาจจะไม่ได้ขยี้ขนาดนั้นรู้สึกว่าทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีเวลาของมันในทุกๆเรื่องนะแล้วมันก็มีเวลาให้ตัวเจ๋งได้ไปจัดการกับสเตตัสของตัวเองสถานะของตัวเองอีก2 ปีชุนเจ๋งอาจจะเป็นประธานบริษัทแล้วก็ได้เลยครับผมแล้วเขาอาจจะทำอะไรที่มันง่ายขึ้นจัดการทุกอย่างได้มันดีขึ้นส่วนพัดเองก็จะโตขึ้นเข้าใจความรักมากขึ้นเข้าใจความสัมพันธ์มากขึ้นให้โอกาสตัวเองได้เจอคนรักที่ดีมากขึ้นให้โอกาสคุณเจ๋งได้กลับมาเจอกันใหม่ก็ได้ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงและแปลเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับผมอยู่ที่ว่าตัวเราจะจัดการกับตัวเรายังไงต้องเป็นกำลังใจทุกคนจริงๆใครดูซีรีส์นี้แล้วใครเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับผมทีนี้เรื่องราวของบริษัทบ้างนะครับผมบริษัทก็จะเห็นว่ามีทุนโตเนาะที่เขาไปโดนเหมือนกับอาจึ้งหลอกมาให้มาเป็นพวกเนาะให้มาหลอกใช้ทำนู่นทำนี่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าใจโตนะบางทีมันโดนคนที่ใหญ่กว่าบังคับมาแล้วมันมีสถานะหรือมันมีความรู้สึกของที่ทำงานมันมีความรู้สึกของปลายทางความก้าวหน้าในชีวิตมันเป็นตัวกำกับอยู่มันทำให้โตตัดสินใจไม่ได้หรอกก็เข้าใจโตเหมือนกันแต่บางครั้งเขาอาจจะมีเงื่อนไขในชีวิตที่เราไม่รู้ก็ได้เรื่องมันไม่ได้เล่าขนาดนั้นนะว่าเขาจะมีปัญหาทางบ้านหรืออะไรก็ได้ที่เขาต้องรู้สึกว่าความมั่นคงในชีวิตมันเป็นเรื่องสำคัญจนเขาไม่สามารถทิ้งงานนี้ไปได้เขาเลยเลือกที่จะทำแบบนี้ก็ได้เราเลยไม่อยากจะให้เหตุผลอะไรแบบนั้นแต่รู้สึกว่าคนที่เป็นคนที่ใช้เครื่องมือเอาคนเป็นเครื่องมืออย่างนี้น่าเกลียดไม่ว่าจะเป็นพ่อของเจ๋งหรือว่าจะเป็นอาจิงก็ตามรู้สึกว่า
บางครั้งในการควบคุมบริษัทหรืออะไรก็ตามมันเหมือนเป็นอาณาจักรอะเนาะที่เราต้องควบคุมแล้วก็มีเกมการเมืองในบริษัทหรือองค์กรอะไรเงี้ยบางครั้งการเล่นเกมของพวกเขาหรือการเล่นเกมของใครบางคนที่มีอำนาจมากกว่ามันก็เป็นท็อกซิกหรือมันก็เป็นแรงกดดันให้ใครบางคนต้องออกก็ได้มันเหมือนการคุณกำลังทำลายชีวิตคนบางคนโดยที่คุณใช้อำนาจของคุณในองค์กรซึ่งถามว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหมมันเกิดขึ้นบ่อยมากในหลายองค์กรนะครับผมโดยเฉพาะองค์กรที่มีการเมืองจ๋าๆหรือองค์กรที่แบบว่ามีการแบบมีวัฒนธรรมองค์กรที่แปลกๆหรือมีเจ้านายที่ใช้การเมืองในการที่เหมือนกับในการรันองค์กรเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่เป็นท็อกซิกกับพนักงานข้างล่างมากๆหรือท็อกซิกต่อทุกๆคนในองค์กรมากๆที่เจอผู้บริหารหรือเจ้านายแบบนั้นนะฮะคิดว่าทุกคนบางคนอาจจะเคยอยู่ในบริษัทที่ทำอะไรแบบนี้มาหรือเจอมาก่อนทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของ LGBT ในองค์กรเลยว่าสมัยนี้มันโตแล้วเนาะมันโมเดิร์นแล้วมันสมัยใหม่มากแล้วอ่ะมันไม่ควรจะเป็นท็อปิกที่มันเป็นประเด็นอีกแล้วว่าผู้บริหารจะเป็น LGBT หรือเป็นเกย์จะเป็นผู้บริหารไม่ได้นะผมแล้วจะเป็นข้อคอรหาเรามองกลับเป็นแง่ดีด้วยซ้ำบางครั้งมันอาจจะทำให้บริษัทมีสีสันมากขึ้นทำให้บริษัทมันมองในมุมอื่นก็ได้ส่วนในแง่นักลงทุนน่ะรู้สึกว่าอันนี้ก็พูดไม่ได้หรอกนักลงทุนมันมีหลายกลุ่มเนาะมันมีกลุ่มที่ยังเป็นหัวโบราณอยู่เลยคอนเซอร์เวทีฟอยู่เลยเขาก็อาจจะไม่เชื่อใจอะไรแบบนี้กับนักลงทุนที่เป็นกลุ่มสมัยใหม่แล้วรู้สึกว่าเวลาบางทีมันมีสิ่งหนึ่งที่มันได้มามันจะเสียได้อย่างเสียอย่างบางครั้งเราจะสูญเสียนักลงทุนกลุ่มเก่าๆไปแต่เราจะได้นักลงทุนกลุ่มใหม่ๆที่ชอบเราในความเป็นแบบนี้มาก็ได้เราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ที่แท้แต่ความเป็นจริงคือเราไม่ควรปิดกั้นว่ามันควรจะเป็นแบบนี้หรือไม่ควรเป็นแบบนี้เพราะมันควรมีความเป็นเสรีภาพมากพอที่จะบอกได้ว่าเราเป็นอะไรแล้วผู้บริหารเราเป็นอะไรผู้บริหารเราเป็นเกย์ไหมคนในองค์กรเราเป็นอะไรคนในองค์กรเราเป็น LGBT ไหมมันควรจะเปิดรับได้มากกว่านี้แล้วในแง่ของสังคมต้องขอบคุณผู้บริหารผู้หญิงคนนั้นมากที่รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่หรอคะมันก็เป็นเรื่องปกติของคนสมัยนี้สมรสเท่าเทียมมันก็จะมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันปกติมากๆแล้วในมุมของการทำงานเราไม่ควรเอาเรื่องเพศมาตัดสินกันหรอกว่ามันจะดีหรือจะไม่ดีเรื่องข่าวเช้าจะเป็นยังไงยิ่งข่าวเช้าเรารู้สึกว่าอยู่เป็นแค่ผู้บริหารข่าวเช้ามันเป็นที่สนใจอยู่แล้วคนรู้วันเดียวก็ลืมคุณไม่ใช่ดาราข่าวเช้ามันจะเกิดกับดารานะผมข่าวเช้ามันค่อยไม่เกิดกับนักธุรกิจหรอกเพราะธุรกิจเขาทำงานเนาะข่าวเช้ามันถ้าจะมีก็มีแค่ในองค์กรตัวเองแต่ถามว่าคนในองค์กรตัวเองรับข่าวเช้านั้นจะเป็นอะไรได้ในเมื่อสุดท้ายเขารู้อยู่แล้วผู้บริหารผู้บริหารเป็นเกย์แต่ผู้บริหารเก่งมากพอเขานับถือที่ความเก่งหรือเขาจะสนใจเรื่องความที่ผู้บริหารเป็นเกย์คุณต้องกลับไปถามตัวเองนะว่าคุณต้องการคนในองค์กรเป็นคนแบบไหนคนในองค์กรที่สนใจว่าคุณเป็นเกย์แล้วคุณทำงานไม่ได้หรือคนในองค์กรที่มองว่าคุณเก่งแค่ไหนถ้าคุณได้คนในองค์กรที่เป็นคนที่มองเรื่องเพศเป็นสิ่งสำคัญผมว่าคุณคลีนองค์กรเถอะแล้วเลือกคนใหม่เข้ามาอย่าปล่อยให้มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กรเลยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าผู้บริหารจะเป็นอะไรในเมื่อคุณเป็นระดับลูกผู้บริหารระดับบิ๊กบอสมันไม่มีใครจะมาคอรหาคุณหรอกเอาจริงๆนะถ้าคุณเก่งมากพอที่จะประคองบริษัทได้ยอดขายก็ไม่ได้ตกทุกอย่างยังเป็นไปเหมือนเดิมยอดขายอาจจะโตขึ้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่พิสูจน์ได้ว่าเจ๋งพร้อมมากกว่าที่จะเป็นพร้อมที่จะเป็นบริหารบริษัทโดยที่เป็นอะไรก็ได้รู้สึกว่าประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่หยิบยกขึ้นมานะแล้วเอาเรื่องภาพลักษณ์มาแต่คืออยากจะพูดเรื่องนี้หน่อยว่าจริงๆแล้วว่าภาพลักษณ์หลังๆเราก็ไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญขนาดนั้นเพราะเราก็ทำงานกับลูกค้าที่เป็นองค์กรใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันก็มีหลายคนที่เป็น LGBTQ หรือเป็นเกย์ก็ยังสามารถจะประคององค์กรในระดับมหาชนไปได้นะครับผมเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากจริงๆในตอนนี้โอเคแต่ถ้าอาจจะเป็นเรื่องฉาหรือเป็นเรื่องช็อกอย่างก็จะเป็นไปได้เลยแบบว่าอุ้ยลูกชายท่านประธานเป็นเกย์อะไรเงี้ยเป็นคนที่ขี้เมาปากหรือคนพวกขี้เมาก็อาจจะเมากันก็เรื่องปกติครับแต่สุดท้ายเขามันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วพวกคนขี้เมามันเป็นคนในองค์กรสุดท้ายก็ต้องทำงานให้องค์กรเพราะก็ต้องรับเงินเดือนนะฮะมันอยู่ที่ว่าคุณทำให้เขารักองค์กรนี้ได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าไม่ใช่รักจากตัวผู้บริหารแต่มันรักจากวัฒนธรรมองค์กรที่มันถูกดีไซน์มาให้ดีพอแล้วมากกว่าโอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมวันนี้แบบจัดเต็มนะพูดเยอะพูดแน่นก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามพี่เสี่ยวทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนจบสัปดาห์หน้ากับค่อยๆรักนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย